รู้สึกตัวไว้ใจล่องลอยไปยังดูจิตไม่ชำนาญก็ดูกายไปร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกเรื่อยๆไปทำได้ทั้งวันก็ค่อยสังเกตไปร่างกายนี้เป็นของถูกรู้ถูกดูใจเป็นคนดูฝึกมากๆร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูทำมากๆต่อไปตัวรู้มันก็จะเด่นขึ้นมาได้เหมือนกันจริงตัวรู้ไม่ได้เกิดแค่ว่าจิตหลงเรารู้ถ้าเรารู้สภาวะถูกต้องตามความเป็นจริงตัวรู้มันก็เกิดได้อย่างเราเห็นร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนเงี้ยเห็นไปเรื่อยๆแล้วค่อยสังเกตไปร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนมันของถูกรู้ถูกดูตัวรู้มันก็โผล่ขึ้นมาดูนามธรรมใจมันโลภขึ้นมารู้ทันตัวรู้มันก็เกิดใจมันโกรธรู้ทันตัวรู้มันก็เกิดใจมันหลงไปคิดอะไรรู้ทันตัวรู้ก็เกิดนี่ครูบาอาจารย์ท่านเน้นตรงที่จิตมันหลงคิดจิตหลงคิดเกิดตลอดเวลาเกิดบ่อยทำกรรมฐานเราก็เลือกเอากรรมฐานที่มันมีอยู่บ่อยๆเพราะเวลาดูกายเวทนาจิตธรรมนะบอกให้ดูเนืองๆคือดูบ่อยๆนานๆเห็นทีหนึ่งใช้ไม่ได้เวลาดูอย่าถลำลงไปดูนะใจมันถลำลงไปไม่รู้สึกช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคระบาดมันรอบเราเป็นเวลาที่เรามีเวลาภาวนาไม่เฉพาะโยมที่บ้านหรอกพระอยู่วัดก็ว่างเหมือนกันไม่มีโยมมายุ่งด้วยนี่เป็นเวลาที่จะภาวนาได้งั้นฉวยโอกาสใช้ตอนที่เราไม่ต้องทำอะไรวุ่นวายนะภาวนาให้มากๆยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเลยนะมีสติไปเรื่อยๆต่อไปมันจะเห็นตัวที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดนะร่างกายมันทำตัวที่คิดนะจิตใจมันเป็นคนคิดรู้สึกบ่อยๆไปมันก็รู้ร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนสั่งจิตเป็นเจ้านายร่างกายเป็นลูกน้องสั่งอย่างจิตมันขำขึ้นมาเนี่ยก็สั่งให้ร่างกายหัวเราะร่างกายยิ้มจิตมันมีความสุขหน้าตามก็เบิกบานจิตมันเครียดหน้าตามก็เครียดร่างกายมันก็เป็นไปตามที่จิตสั่งตัวจิตเองมันเป็นไปตามความเคยชินเคยชินโลภมันก็โลภบ่อยเคยชินจะโกรธมันก็โกรธบ่อยเคยชินหลงมันก็หลงบ่อยนี่เราก็มาฝึกจิตใจของเราให้เคยชินที่จะรู้สึกตัวฝึกเรื่อยๆให้มันชินอย่างเราฝึกหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกตัวเนี่ยต่อไปเวลาเราเผลอเวลากิเลสมันเกิดเนี่ยจังหวะการหายใจมันจะเปลี่ยนไปให้มันหายใจแรงขึ้นเวลาราคะเกิดเนี่ยมันจะหายใจแรงขึ้น
โทสะเกิดก็หายใจแรงขึ้นเราเคยมีสติเห็นร่างกายหายใจนะพอร่างกายเปลี่ยนจังหวะการหายใจตอนนั้นเราเผลอนะมีกิเลสผุดขึ้นมาจังหวะการหายใจเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยสติมันเกิดเองเลยเพราะมันเคยรู้จนชำนาญแล้วสติมันเคยระลึกรู้ร่างกายที่หายใจเปลี่ยนจังหวะมันก็รู้เองเลยเนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไปค่อยๆฝึกนะต่อไปแยกกายแยกใจแยกขันธ์ได้ก็จะเห็นในร่างกายมันยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปตามที่จิตสั่งส่วนจิตใจนะพอกระทบผัสสะตามองเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดเกิดทำงานทางใจนะเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นในใจเกิดกิเลสแทรกตัวตามเข้ามาเวลาใจเรามีความสุขนะถ้าเราไม่มีสติราคะมันจะแทรกเวลาเรามีความทุกข์เราไม่มีสติโทสะมันจะแทรกเวลามันอารมณ์มันเบาไม่ชัดเจนมันก็หลงไปเพลินโมหะมันแทรกกิเลสมันก็แทรกตัวมาตามเวทนาให้เราค่อยๆรู้ค่อยๆสังเกตไปพอมีกิเลสทำงานนะพอกิเลสมันแรงขึ้นนะมันจะเกิดความอยากตัณหาก็คือโลภะที่มีกำลังแรงกล้าที่บอกเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาเป็นปัจจัยของตัณหามันทำงานอย่างนี้แหละกระทบอารมณ์นะเกิดเวทนาขึ้นมากิเลสมันก็แทรกเข้ามาในจิตพอกิเลสมันเริ่มมีความรังมากขึ้นตัณหามันก็เกิดขึ้นเจออารมณ์ที่พอใจราคะแทรกอยู่มันก็เกิดกระตุ้นให้อยากให้อารมณ์นั้นอยู่นานๆเรียกว่าภวะตัณหาอารมณ์นั้นหายไปก็เสียดายอะไรอวรอยากให้มันกลับมาเรียกว่ากามตัณหานี่บางทีกระทบอารมณ์ไม่ถูกใจโทสะแทรกโทสะแทรกก็เกิดอยากอีกนะเกิดความอยากเนี่ยโทสะก็กระตุ้นให้เกิดตัณหาได้อีกเกิดราคะตัณหาเป็นตัวราคะที่มีกำลังแรงพอโทสะเกิดไม่ชอบนะก็อยากให้สิ่งนั้นหายไปอยากให้สิ่งนั้นสูญไปเลยไม่กลับมาอีกบางทีมันหายไปแล้วเราก็ยังกังวลกลัวมันจะกลับมาอีกนะเนี่ยคอยรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องอื่นเลยการปฏิบัติคือการเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองนะไม่อย่าไปวาดภาพการปฏิบัตินะทำอะไรที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทำไม่ใช่การปฏิบัติคือทำสมาธิเห็นโน้นเห็นนี่เห็นผีสางนางไม้เห็นหวยเห็นเบอร์อะไรอย่างนั้นอันนั้นไม่มีสาระแก่นสารอะไรหรอกการปฏิบัติธรรมจริงๆเรียนรู้ธรรมะธรรมะคือรูปธรรมคือนามธรรมเราไม่สามารถเรียนรู้รูปธรรมทั้งหมดได้ทั้งจักรวาลเนี่ยเลยไม่จำเป็นต้องไปเรียนมันมากขนาดนั้นเรียนรูปธรรมที่ใกล้ตัวเราคือรูปธรรมที่ประกอบเป็นตัวเรานี้แหละร่างกายของเรานี้แหละนามธรรมก็มีเยอะแยะในโลกเราไม่ต้องไปเรียนรู้นามธรรมไปรู้จิตรู้ใจคนอื่นอะไรไม่มีความจำเป็นอะไรให้รู้จิตใจตัวเองเห็นกิเลสตัวเองสำคัญที่สุดเราเห็นกิเลสตัวเองเห็นจิตใจตัวเองชำนิชำนาญนะเราไปเราก็รู้จิตใจคนอื่นกิเลสคนอื่นมันเห็นเองอัตโนมัติไม่ต้องฝึกต้องอะไรเลยเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องประหลาดอัศจรรย์วิเศษวิโสอะไรนักหนาหรอกแต่ถ้าภาวนานะยังไม่ถึงจิตถึงใจตัวเองแล้วอยากรู้ครูบาอาจารย์ท่านห้ามหลวงปู่ดูลท่านห้ามอย่าเที่ยวส่งจิตออกนอกไปดูกิเลสคนอื่นดูจิตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มี
ฐานที่ตั้งที่แท้จริงยังไม่เจอจิตแท้ธรรมแท้ของตัวเองพอมันออกไปดูจิตคนอื่นไปดูธรรมคนอื่นกิเลสคนอื่นอะไรเงี้ยมันจะกลับเข้ามาตั้งมั่นถึงฐานไม่เป็นเข้ามาไม่ได้พอไปดูคนอื่นมากๆนะจิตออกนอกคราวนี้ไม่ยอมกลับเข้ามาแล้วจิตเข้าฐานไม่ได้นั่นก็ไม่สามารถที่จะดูกายดูใจให้เห็นไตรลักษณ์ได้นั่นหลวงปู่ท่านห้ามเด็ดขาดเลยคนไหนเชื่อฟังนั้นก็เจริญไปคนไหนไม่เชื่อฟังก็เสียไปรุ่นที่เรียนมากับหลวงพ่อนะเสียไปเยอะเลยที่เชื่อฟังท่านนะดีๆก็มีบ้างอย่างหลวงพ่อสุจินต์ท่านไม่เอาเรื่องข้างนอกอะไรนะเรื่องผีสางนางไม้เรื่องเทวดาเรื่องจิตคนอื่นอะไรเงี้ยท่านไม่เอาทั้งสิ้นเลยท่านก็ดูของท่านดูกายดูใจของท่านไปเรื่อยๆนี่ก็ดีของท่านที่ไม่เชื่อครูบาอาจารย์เสียไปเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะตอนที่หลวงปู่ไม่อยู่แล้วบางองค์ก็บ้านะบางคนก็บ้าไปมีทั้งพระทั้งโยมนะงั้นเราพยายามนะธรรมะเป็นเรื่องการเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่เรื่องอื่นสิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็คือกายกับใจเรานี้แหละรู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดมีสติรู้ใจคิดนึกปรุงแต่งมีสติรู้ค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปแล้วมันจะแยกขันธ์ได้อย่างเราเห็นร่างกายมันหายใจดูไปมันจะพบว่าร่างกายหายใจเนี่ยเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตมันเป็นคนรู้คนดูนี่เราเริ่มแยกขันธ์ได้แล้วค่อยๆดูไปเรื่อยๆการเจริญปัญญาเนี่ยในตำราแยกไว้16ขั้นเรียกว่าโสรถญาณ16ปัญญาตัวแรกเลยคือการแยกรูปนามให้ได้มีปัญญาสามารถแยกรูปนามได้นี่คือจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญาเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูนะต้องมีใจเป็นคนดูแต่อย่าไปหาว่าคนดูอยู่ตรงไหนหาไม่เจอหรอกหลวงปู่ดูลท่านบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกับหนึ่งก็ไม่เจอไม่ต้องไปหาว่าตัวรู้อยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายนี้แหละแต่ไม่อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายความรู้สึกเกิดขึ้นตรงไหนตัวความรู้สึกนั่นแหละคือตัวรู้แต่ว่าตัวรู้มันมี2 อย่างอันหนึ่งมันเป็นตัวรู้ที่ลงไปจมอยู่กับอารมณ์ตัวนั้นใช้ไม่ได้เรียกวิญญาณเป็นความอย่างรู้อารมณ์ออกไปรู้อารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อะไรนะส่วนตัวรู้เนี่ยมันรู้ลึกซึ้งเข้ามารู้ลึกซึ้งเข้ามาถึงกายถึงใจของตัวเองได้มันจะเห็นในตัวรู้จิตมันตั้งมั่นเป็นคนดูเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นเรื่องกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งจิตเป็นคนรู้นี่เรียกว่าเราแยกรูปแยกนามได้แล้วนี่บางคนก็ฝึกกันผิดนะอย่างไปดูรูปพองเป็นอันหนึ่งรูปยกเป็นอันหนึ่งแล้วเรียกว่าแยกรูปแยกนามไอ้นั่นมันรูปกับรูปไม่ใช่รูปกับนามการแยกขันธ์ห้าแยกรูปแยกนามนะจะต้องมีนามอยู่ต่างหากนะนามที่สำคัญที่สุดเลยที่เป็นหัวหน้าของนามทั้งหลายเลยคือนามจิตเพราะฉะนั้นตัวจิตที่มันแยกออกมาเป็นคนรู้คนดูนะพอมีจิตเป็นคนรู้แล้วพอสติระลึกรู้กายก็เป็นของถูกรู้ไม่ใช่จิตเนี่ยมันแยกออกจากกันได้ตรงที่มันรู้สึกว่าสภาวะอันนี้ไม่ใช่จิตอย่างร่างกายไม่ใช่จิตรู้สึกไหมร่างกายมันนั่งอยู่มันถูกรู้อยู่จิตเป็นคนรู้อยู่ไม่ได้รู้เลยว่ากายกับจิตมันคนละส่วนกันเวลามีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกาย
หรือมีความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยเกิดขึ้นในจิตมันก็จะเห็นอีกความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยในจิตใจเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตจิตเป็นคนรู้คนดูเนี่ยแยกได้อีกนะแต่ทั้งนามกับนามก็ยังแยกไปเป็นสองส่วนนามจิตกับนามเจตสิกนามจิตเป็นตัวรู้เป็นคนรู้นามเจตสิกก็เป็นพวกนามธรรมความรู้สึกต่างๆความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยเฉยนะความรู้สึกโลภความรู้สึกโกรธความรู้สึกหลงเป็นความรู้สึกทางใจความมีสติความไม่มีสติไม่มีสติฟุ้งซ่านหลงไปความหลงก็เป็นสภาวะอันหนึ่งความรู้สึกตัวก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมาเกิดประกอบทำให้จิตซึ่งเป็นธรรมชาติรู้จิตเป็นธรรมชาติรู้เท่านั้นเองแต่มันเปลี่ยนแปลงไปได้มากมายก็เพราะธรรมชาติที่เกิดร่วมกับจิตนั่นแหละไอ้นามที่เรียกเจตสิกนะมันทำให้จิตดวงนี้เป็นจิตสุขทำให้จิตกลายเป็นจิตทุกข์เป็นจิตเฉยเฉยเป็นจิตโลภจิตโกรธจิตหลงจิตไม่โลภจิตไม่โกรธจิตไม่หลงจิตโลภเป็นอกุศลจิตไม่โลภก็เป็นกุศลนะแต่บางทีก็ต้องระวังนะบอกจิตไม่โลภเป็นกุศลนะอย่างจิตโกรธเนี่ยไม่โลภตอนนั้นไม่โลภก็เป็นอกุศลเหมือนกันจิตหลงยังไม่ทันจะโกรธมันก็เป็นอกุศลเหมือนกันค่อยๆเรียนค่อยๆสังเกตไปแต่พูดทางทฤษฎีนะจิตโลภเรียกว่าโลภะจิตมีโลภะนะตัวโลภะเป็นอกุศลตัวอโลภะนะเป็นกุศลตัวโทสะเป็นกุศลนะตัวอโทสะเป็นตัวโทสะเป็นอกุศลตัวอโทสะนะเป็นกุศลตัวโมหะเป็นอกุศลตัวอโมหะเป็นกุศลนะงั้นพูดถึงกิเลสมันก็ราคะโทสะโมหะพูดถึงกุศลก็คืออโลภะอโทสะอโมหะค่อยๆฝึกไปคนแต่ละคนนะพื้นฐานมันไม่เท่ากันบางคนเกิดมาเนี่ยกุศลมีกำลังกล้านะส่งผลให้เกิดด้วยเหตุ3ข้อเลยอโลภะอโทสะอโมหะไม่หลงพวกนี้มาภาวนาจะภาวนาง่ายบางคนอินทรีย์อ่อนหน่อยนะมาเกิดด้วยเหตุ2อย่างเกิดด้วยอโลภะอโทสะภาวนายากทำสมาธิก็ไม่สงบเพราะโมหะมันเยอะฟุ้งซ่านเยอะฝึกไงก็ไม่สงบเข้าฌานก็ไม่มีทางได้จะเจริญวิปัสสนาทำให้มรรคผลเกิดขึ้นก็ทำไม่ได้งั้นพื้นฐานเดิมก็สำคัญนะถ้าเราเกิดมาด้วยกำลังของโมหะเนี่ยเราภาวนาไม่ขึ้นแต่ถ้าเราเกิดมาแบบนั้นเราก็ยังภาคเพียรภาวนาไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นชาติต่อๆไปมันก็ทำง่ายขึ้นคนที่เขาทำง่ายเขาเคยยากมาแล้วทั้งนั้นแหละเหมือนพระพาหิยะนะเคยเล่าให้ฟังหลายทีแล้วพระพาหิยะฟังพระพุทธเจ้าพูดประโยค2ประโยคเป็นพระอรหันต์เลยแต่ก่อนที่ท่านจะว่องไวเป็นแชมป์ในทางไวเป็นเอตทัคคะในทางรู้เร็วเนี่ยท่านช้ามาก่อนชาติก่อนนะภาวนาพักพวกเพื่อนฝูงไปภาวนาด้วยกันบางองค์ก็เป็นพระอรหันต์บางองค์ก็ได้เป็นพระอนาคาอะไรเงี้ยท่านไม่ได้อะไรเลยภาวนาจนตัวตายก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาชาตินี้บุญบารมีเต็มเจอพระพุทธเจ้าท่านพูดให้ฟังไม่กี่ประโยคเป็นพระอรหันต์นะงั้นชาตินี้บางคนภาวนายากก็อย่าท้อใจ
ถ้าภาวนายากแล้วยังขี้เกียจภาวนาอีกหรือไปทำกรรมชั่วมากขึ้นไปอีกชาติหน้ายากกว่านี้อีกแต่ชาตินี้เราภาวนาไม่ไหวภาวนาไม่ขึ้นเราก็ไม่เลิกภาวนาไปเรื่อยๆอดทนชาติต่อไปมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นคนที่เขาง่ายเนี่ยเพราะเขาเคยยากมาแล้วทั้งนั้นแหละไม่มีใครวิเศษวิโสอยู่ๆก็ง่ายขึ้นมาเองไม่มีหรอกทุกอย่างต้องมีเหตุสิ่งที่เรียกว่าเหตุมี6อย่างนะเหตุที่ดีกับเหตุที่ชั่วเนี่ย2อย่างอย่างละ3เหตุที่ชั่วคือโลภะโทสะโมหะเหตุที่ดีคืออโลภะอโทสะอโมหะไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะพยายามฝึกตัวเองนะลดละราคะโทสะโมหะลงไปเรื่อยๆจิตใจเราก็จะมีคุณภาพสูงขึ้นสูงขึ้นนี่บางคนสงสัยรู้ได้ไงว่าเราเกิดด้วยเหตุ2อย่างคืออโลภะโทสะหรือเกิดด้วยเหตุ3อย่างมีอโมหะด้วยเราภาวนาไปเดี๋ยวก็รู้แต่ภาวนาแล้วจิตตั้งมั่นถึงฐานสงบได้จริงๆนะเข้าฌานได้อะไรได้พวกนี้เกิดด้วยเหตุ3หรือเจริญวิปัสสนาได้นะเห็นนามรูปเกิดดับได้อะไรได้พวกนี้ไม่ธรรมดานี่เรามาฝึกตัวเองพอใจเราสงบตั้งมั่นเป็นคนรู้คนดูเราก็แยกรูปแยกนามไปเห็นในรูปก็อยู่ส่วนหนึ่งนามจิตก็อยู่ส่วนหนึ่งนามธรรมที่เกิดร่วมกับจิตนะอย่างสุขทุกข์ดีชั่วอะไรพวกนี้อยู่อีกส่วนหนึ่งค่อยๆแยกไปนี่เป็นปัญญาขั้นแรกเลยต่อไปก็ดูไปเรื่อยๆนะไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมไม่ได้เกิดลอยๆมีเหตุอย่างนี้เกิดทั้งนั้นเลยถ้าไม่มีเหตุก็ไม่เกิดหรอกค่อยๆสังเกตไปนี่ก็เป็นปัญญาที่ขยับตัวสูงขึ้นไปต่อไปก็ค่อยๆสังเกตอีกรูปธรรมทั้งหลายล้วนแต่ไม่เที่ยงนามธรรมทั้งหลายล้วนแต่ไม่เที่ยงดูได้ไงว่ารูปธรรมไม่เที่ยงไปเอารูปถ่ายเก่าๆมาดูแต่ก่อนหน้าตาเราไม่ได้เป็นเหมือนตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้หน้าตาเปลี่ยนไปอันนี้เห็นเลยรูปธรรมมันไม่เที่ยงแต่มันไม่เที่ยงด้วยการเปรียบเทียบนะยังไม่ขึ้นวิปัสสนานะตรงเนี้ยหรือเราเห็นว่าช่วงก่อนนะจิตใจเราว้าวุ่นช่วงนี้จิตใจเราสงบอะไรเงี้ยเนี่ยแสดงว่าจิตใจไม่เที่ยงอันนี้ก็เห็นไตรลักษณ์ด้วยการคิดเปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบร่างกายเดี๋ยวนี้กับร่างกายเมื่อก่อนเปรียบเทียบจิตใจเดี๋ยวนี้กับจิตใจเมื่อก่อนอันนี้ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน แต่ว่าแต่มันยังไม่ถึงวิปัสสนามันจะเริ่มวิปัสสนาตรงที่มันเห็นนะรูปธรรมอันนี้นามธรรมอันนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่รูปธรรมอันนี้เทียบกับอันโน้นนามธรรมอันนี้เทียบกับนามธรรมอันโน้นอันนั้นไม่ใช่วิปัสสนาต้องเห็นตัวนี้แหละเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับให้ดูต่อหน้าต่อตาเราอย่างเราเห็นรูปที่หายใจออกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดรูปที่หายใจเข้าขึ้นมาแทนเนี่ยชีวิตเราตายลงไปทีละน้อยทีละน้อยทุกลมหายใจเข้าออกร่างกายจะเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเข้าใกล้ความตายมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยดูรูปนี้แหละรูปที่หายใจออกเกิดแล้วก็ดับรูปที่หายใจเข้าเกิดแล้วก็ดับนะรูปที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนแต่ละรูปแต่ละรูปเกิดแล้วก็ดับรูปที่เคลื่อนไหวเกิดแล้วก็ดับรูปที่หยุดนิ่งเกิดแล้วก็ดับค่อยๆดูไปในตำราบอกว่าดูอย่างนี้นะทำวิปัสสนาไม่ได้จริงรูปที่เคลื่อนไหวเนี่ยไม่ใช่รูปแท้เรียกอย่างนั้นตำราเขาว่างั้นนะ เรื่องวิญญาติรูปเคลื่อนไหว
ไม่ใช่รูปแท้จริงรูปแท้จริงอย่างธาตุดินน้ำไฟลมอะไรเงี้ยคนดูถึงธาตุทำไม่เป็นหรอกนี่เราก็เชื่ออย่างที่พระพุทธเจ้าสอนเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งนั่นสอนอยู่ในสติปัฏฐานเราก็ไม่ต้องรู้เยอะเราก็ทำตามที่ท่านบอกไปเดี๋ยวมันก็จะเห็นนะร่างกายที่หายใจออกนะเกิดขึ้นอยู่ชั่วคราวแล้วก็ตายไปร่างกายที่หายใจเข้าเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ตายไปแล้วใจมันจะค่อยๆสลดสังเวชนั้นค่อยๆรู้สึกรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยไม่มีสาระแก่นสารนะเป็นของชั่วคราวไม่นานก็แตกสลายไปใจมันเกิดความรู้รวบยอดขึ้นมานะก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือในร่างกายได้มันก็ไปได้เหมือนกันแหละดูจิตดูใจเนี่ยเป็นสภาวะธรรมจริงๆดูจิตโกรธเกิดขึ้นแล้วก็ดับจิตโลภเกิดแล้วก็ดับดูเลยมันจิตโกรธผุดขึ้นมานะเรามีสติรู้มันก็ดับไปถ้าไม่รู้มันก็ขึ้นมาครอบงำใจเราค่อยๆฝึกนะตัวเนี้ยเราเริ่มเห็นสภาวะตัวที่ปรากฏเนี่ยมันดับตัวเนี้ยขึ้นวิปัสสนาแล้วแต่ถ้าเห็นวันนี้กับเมื่อวานจิตใจไม่เหมือนกันไม่เป็นวิปัสสนานะเป็นปัญญาขั้นต้นๆเท่านั้นนะงั้นเรามาดูสภาวะจริงๆเห็นร่างกายเรานะหมดไปสิ้นไปตายไปทีละน้อยทีละน้อยทุกลมหายใจเข้าออกเห็นความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายไหลมาไหลไปนะเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์เกิดแล้วก็ดับความเฉยเฉยเกิดแล้วก็ดับเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูมันทั้งวันเนี่ยที่ยากอะไรนักหนานะหลวงปู่ดูลบอกไม่ยากหรอกมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติคือไอ้คนที่ไม่ดูเอาแต่คิดเอาคิดว่าการปฏิบัติจะทำไงเนาะการปฏิบัติจะทำไงเนาะทำไงจะดีแทนที่จะเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นใจอย่างที่ใจเป็นพระเจ้าสอนให้เห็นเอาไม่ใช่ให้คิดเอาพวกที่คิดเอาดีไม่ได้หรอกฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆแล้วนึกว่ากูเก่งซะอีกยิ่งไปอ่านหนังสือมาแล้วมาคิดตามนั้นนึกว่ารู้เลยแล้วล้มเหลวล้างกิเลสไม่ได้หรอกคัมภีร์ทั้งหลายนะตำรับตำราทั้งหลายมันล้างกิเลสไม่ได้หรอกศีลสมาธิปัญญาสติอะไรเนี่ยของเราที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยถึงจะล้างกิเลสได้งั้นเราเรียนเพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติรู้วิธีปฏิบัติแล้วลงมือดูของจริงดูกายจริงๆดูใจจริงๆมันเป็นยังไงดูทีแรกอาจจะเปรียบเทียบกายวันนี้กับกายปีกลายไม่เหมือนกันอันนั้นไกลเกินไปดูเลยร่างกายในขณะนี้เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างกระทั่งมือเรานะเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนอะไรเงี้ยลมหายใจที่เข้าไปก็เย็นลมหายใจที่ออกมาก็ร้อนกระทั่งลมที่ไหลผ่านตัวเรานะก็ยังไม่เที่ยงให้ดูเลยเนี่ยค่อยรู้ค่อยดูค่อยเรียนค่อยรู้ไปให้จิตใจเราก็จะเห็นนะเดี๋ยวก็สุขแล้วก็ดับไปเดี๋ยวก็ทุกข์แล้วก็ดับไปเดี๋ยวเฉยๆแล้วก็ดับไปนะเดี๋ยวดีนะเกิดใจเป็นบุญเป็นกุศลอยากฟังเทศอะไรเงี้ยฟังไปนะไม่รู้เรื่องก็นานๆฟังทีไม่รู้เรื่องนะฟังหลวงพ่อเทศนะฟังแรกๆงงทุกคนอ่ะแน่สักแค่ไหนก็งงฟังแล้วฟังอีกมันจะรู้เลยค่อยๆรู้ขึ้นมาหลายคนมาบอกหลวงพ่อมีเรื่อยๆนะว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าหลวงพ่อสอนอะไรทีแรกไม่เข้าใจแล้วมัวแต่คิดหาคำตอบมันก็ไม่เข้าใจทั้งชาติแหละแต่ไม่เข้าใจงงรู้ว่างงสิงงแล้วรู้ว่างงนะมันจะเห็นงงเกิดแล้วดับนะความสงสัยเกิดแล้วดับอ๋อหลวงพ่อสอนตัวนี้เองสอนให้ดูสภาวะที่เป็นปัจจุบันที่มันเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปพอเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะคราวนี้ง่ายแล้วไปอ่านพระไตรปิฎกก็รู้เรื่องไปฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ฟังรู้เรื่องเมื่อก่อนฟังไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกแล้วไปเรียนธรรมะที่ไหนก็รู้เรื่องแล้วมันอันเดียวกันหมดแล้ว
เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะจะเห็นในความโกรธตัวเนี้ยเกิดขึ้นดับไปนะความโกรธก็ไม่มีละความโลภผุดขึ้นมาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความหลงนะเกิดขึ้นมาพอเรามีสติรู้ว่าจิตมันหลงแล้วส่วนใหญ่หลงคิดรู้ว่าจิตหลงคิดนะจิตหลงคิดดับเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาจิตหลงก็ดับเกิดจิตรู้จิตรู้อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็หลงใหม่จิตรู้ก็ดับไปเกิดจิตหลงขึ้นแทนนี้เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูฝึกไปนานๆนะมันจะเกิดความเบื่อนะจะเกิดความเบื่ออิจนาละอาใจดูกายอยู่ก็เบื่อในร่างกายนะร่างกายนี้ไม่ดีเลยเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใจมันเบื่อมันก็ไม่มีความรู้สึกนะอยากให้กายนี้หายไปเพื่อจะไปสร้างกายใหม่นะกายใหม่คงจะดีอะไรเงี้ยจิตมันไม่ได้โง่อย่างนั้นจิตมันรู้เลยกายอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ที่นั่นแหละมีกายก็มีทุกข์อ่ะมันรู้สึกอย่างนี้นะแล้วความเบื่อจากการที่เดินปัญญาไปนี่อย่างถ้าเราพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูณอสุภะเนี่ยมันจะเบื่อร่างกายตัวนี้มันจะไปอยากได้ร่างกายที่ไม่มีปฏิกูณอสุภะอย่างอยากได้กายของเป็นเทวดาอะไรเงี้ยนั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์นะการที่พิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรเนี่ยมันแค่ข่มราคะได้ก็มีประโยชน์นะสำหรับพระราคะแรงๆขึ้นมามันสู้ไม่ไหวพิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรนะร่างกายสกปรกก็เบื่อราคะก็สงบนะแต่ถ้าสติไม่ทันเนี่ยความเบื่อเกลียดชังร่างกายนี้จะเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะมีพระฆ่าตัวตายทั้ง500 องค์นะเพราะพิจารณาสุภะแล้วก็เกลียดร่างกายนี้การดูเราเลยไม่เน้นไปที่อสุภะนะยกเว้นแต่ว่าราคามันแรงใช้ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ตัวสำคัญคือเห็นกายนี้แสดงไตรลักษณ์ถ้าร่างกายนี้แสดงไตรลักษณ์นะมันจะรู้เลยร่างกายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นกายของเทวดานะมันก็ต้องเป็นไตรลักษณ์เหมือนกันมันรู้อย่างนี้นะมันจะไม่ใช่ว่าอยากตายจากตรงนี้แล้วไปเกิดที่อื่นยิ่งเราดูจิตดูใจนะจนเราเห็นความจริงนะจิตเกิดแล้วดับไปเกิดแล้วดับไปนะแสดงไตรลักษณ์ตลอดเวลาเลยแล้วจิตทุกชนิดด้วยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์กระทั่งจิตผู้รู้ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์แล้วทำไมต้องมีจิตผู้รู้ถ้าไม่มีจิตผู้รู้เนี่ยเราจะแยกจิตไม่ออกจิตมันจะหลงทั้งวันเลยแล้วมันไม่รู้ว่าตัวหลงอยู่อย่างคนในโลกเนี้ยมันไม่มีความรู้สึกตัวหรอกแต่มันคิดว่ามันรู้สึกตัวทำไมมันรู้สึกว่ามันรู้สึกตัวเพราะมันไม่เคยมีจิตผู้รู้ถ้าไม่มีจิตผู้รู้ปุ๊บเข้ามานั้นจะเห็นเลยช่วงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นนะเป็นจิตหลงนะแล้วพอรู้ตัวปุ๊บนะรู้เลยชีวิตในอดีตที่ผ่านมานี่มันหลงทั้งนั้นนะแล้วประเดี๋ยวเดียวจิตรู้ดับเกิดจิตหลงใหม่แล้วเกิดจิตรู้อีกนะเนี่ยสลับกันไปสลับกันไปสุดท้ายมันจะรู้นะจิตรู้ก็ไม่เที่ยงจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็รักษาไว้ไม่ได้จิตหลงก็ห้ามมันไม่ให้เกิดไม่ได้จิตทุกชนิดตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะทั้งจิตที่เป็นกุศลและจิตอกุศลจิตที่เป็นกุศลที่เลิศที่สุดเลยก็คือตัวจิตรู้ที่ประกอบด้วยปัญญานั่นแหละจิตรู้ที่ประกอบด้วยปัญญานะถ้าพูดแบบอภิธรรมนะมันเขาเรียกว่ามหากุศลจิตญาณสัมปยุตญาณสัมปยุตก็คือประกอบด้วยปัญญาอสังขาริกังไม่ได้เจตนาให้เกิดมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะตัวนี้ถึงจะมีกำลังแก่กล้าจิตที่เป็นกุศลอัตโนมัติเนี่ยมีกำลังกล้าจิตที่เป็นอกุศลอัตโนมัติก็มีกำลังกล้าคือชั่วมากนะงั้นจิตผู้รู้เนี่ยมันก็คือถ้าพูดอย่างอภิธรรมให้พวกอภิธรรมเขารู้เรื่องนะคือมหากุศลจิตญาณสัมปยุตอสังขาริกังมี2 ดวงจิตผู้รู้เนี่ยยังมี2 ชนิดนะบางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขาแต่ไม่มีดวงไหนเป็นทุกข์เลยถ้าจิตเป็นทุกข์เมื่อไหร่นั้นจิตเป็นอกุศลทันทีเลยจิตอกุศลนะถึงจะมีทุกข์ได้นี่จิตผู้รู้เนี่ยเป็นจิตที่เป็นกุศลอย่างยิ่งเลยเป็นมหากุศลจิตนี่เราพัฒนานะ
มีจิตผู้รู้ขึ้นมามันจะทำให้เห็นว่าชีวิตเราขาดเป็นช่วงๆนะขาดตัวนี้หลงตรงนี้รู้ตรงนี้หลงตรงนี้รู้อย่างเงี้ยแล้วมันจะรู้เลยว่าทั้งหมดนะไม่มีอะไรคงที่เลยนะจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับนะจิตทุกชนิดบังคับไม่ได้เห็นตรงนี้มันจะเบื่อหน่ายนะอย่างดูกายก็จะเบื่อหน่ายกายนะแล้วก็เบื่อหน่ายกายในเทวโลกพรหมโลกด้วยดูจิตดูใจอย่างนี้มันก็จะเบื่อจิตใจไม่ว่าจิตใจในมนุษย์ในเทวดาในพรหมน่าเบื่อหมดเลยเพราะอะไรล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้นจิตของพรหมก็เกิดแล้วดับนะไม่ใช่ไม่ดับงั้นถ้าไม่เกิดแล้วไม่ดับจิตก็ไม่พรหมก็ไม่ตายอันนี้ก็ตายเหมือนกันเนี่ยเราพยายามนั้นค่อยเรียนค่อยรู้ไปมันเห็นขาดเป็นส่วนนะค่อยดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะเบื่อเนี่ยพอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายงั้นที่เบื่ออันนี้แต่อยากอันโน้นอันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่นิพพิทาอันนั้นเป็นโทสะพอเบื่อหน่ายนะใจมันก็อยากจะพ้นไปอยากจะพ้นจากสิ่งนี้เห็นทุกข์เห็นโทษของมันอยากจะพ้นนั้นก็ดิ้นรนหาวิธีพ้นใหญ่เลยดิ้นรนยังไงก็ไม่พ้นเราจะปฏิบัติยังไงให้ไม่มีกายเหรอจะปฏิบัติไงให้ไม่มีจิตเหรอบางคนมันก็ทำได้นะปฏิบัติให้มันไม่มีกายเลยคือเข้าอารูปแต่พอกำลังของอารูปฌานเสื่อมมันก็กลับมามีกายบางคนก็ฝึกให้มันไม่มีจิตให้จิตดับก็มีเหมือนกันนะเป็นรูปประพรหมชนิดหนึ่งเรียกว่าอาสัญญสัตตาพรหมลูกฟักมีแต่ร่างกายไม่มีจิตแต่ว่ามันก็อยู่ชั่วคราวเพราะกำลังของฌานนั้นเสื่อมกำลังของสมาธินั้นเสื่อมนะมันก็กลับมามีจิตใหม่งั้นมันไม่ใช่ทางที่เราจะพ้นจากสิ่งที่น่าเบื่อนี้นะคือดูไตรลักษณ์ลงไปเรื่อยๆดูกายแสดงไตรลักษณ์ไปดูจิตแสดงไตรลักษณ์ไปดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไปด้วยจิตใจที่เป็นกลางอย่าไปเกลียดมันอย่าไปเกลียดกายอย่าไปเกลียดจิตเฝ้ารู้เฝ้าดูไปด้วยจิตที่เป็นกลางไปเรื่อยๆนะสุดท้ายจิตก็พัฒนาขึ้นมาสู่จุดที่สำคัญที่สุดเลยในทางโลกิยะนะเป็นจุดสูงสุดในโลกิยะเลยคือจิตซึ่งมีสังขารู้เบกขาญาณสังขารู้เบกขาญาณญาณแปลว่าปัญญาเป็นปัญญาที่ทำให้เป็นกลางมีอุเบกขากับสังขารสิ่งที่เรียกว่าสังขารคือความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมเนี่ยจัดเป็นสังขารทั้งหมดจิตมันเป็นกลางเห็นไหมมันไม่ได้เกลียดแล้วนะแต่มันเป็นกลางพอจิตมันเป็นกลางเนี่ยมันจะเห็นรูปเห็นนามที่กำลังปรากฏเนี่ยด้วยจิตที่เป็นกลางจริงๆนะมันสักว่ารู้สักว่าเห็นจริงๆพวกนักปฏิบัติเนี่ยชอบพูดนะว่าเดี๋ยวนี้สักว่ารู้สักว่าเห็นหลวงพ่อเห็นหน้าปุ๊บก็รู้แล้วแกไม่เคยสักว่ารู้ว่าเห็นเลยแกยังไม่เคยมีสติตัวจริงเลยนะมันนึกเอาเองสักว่ารู้ว่าเห็นไม่ใช่ง่ายนะมันต้องเดินปัญญาจนแก่รอบจริงๆมันถึงจะสักว่ารู้ว่าเห็นได้นะเป็นกลางด้วยปัญญาอย่างยิ่งถึงจะสักว่ารู้ว่าเห็นจริงนอกนั้นก็ยังแค่หลอกตัวเองให้กำลังใจตัวเองว่าสักว่ารู้ว่าเห็นเท่านั้นแหละนี่เราภาวนานะเริ่มต้นเนี่ยแยกกายแยกใจแยกขันธ์ให้ได้แล้วค่อยดูไปจนเห็นขันธ์แต่ละขันธ์เกิดดับนะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความอยากจะพ้นไปนะเกิดความดิ้นรนที่จะพ้นไปนะรู้ทันมันไปเลยดิ้นรนที่จะพ้นไปก็ทำยังไงเนาะจะปฏิบัติดีกว่านี้ทำไงเนาะจะปฏิบัติถูกนะคิดแต่ว่าจะทำยังไงนะทำยังไงก็ผิดหมดเลยนะจนกว่าจะกลับมาดูรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งนั้นแหละถ้าเห็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะสุดท้ายจิตมันก็จะรู้เลยรูปธรรมทั้งหลายเนี่ยเสมอกันหมดเลยนะจะรูปดีรูปเลวรูปหยาบรูปละเอียดรูปสวยรูปไม่สวยอะไรเนี่ยเสมอกันหมดเลยด้วยความเป็นไตรลักษณ์นามธรรมทั้งหลายกระทั่งตัวจิตใจของเรานะจะจิตดีหรือจิตเลวจะจิตสุขหรือจิตทุกข์มันก็เกิดแล้วดับเสมอกันตรงที่เราสามารถเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสมอกันรูปธรรมทั้งหลายเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์
นามธรรมทั้งหลายเสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ถ้าเห็นอย่างนี้นะจิตถึงจะหมดการดิ้นรนหมดความหิวโหยนะจิตตัวนั้นจะหมดแรงดิ้นพอจิตหยุดความปรุงแต่งหยุดการดิ้นรนเนี่ยจิตจะเริ่มเข้ากระบวนการที่จะตัดสินความรู้มรรคผลจะเกิดขึ้นมันก็มีกระบวนการของมันมรรคผลไม่ใช่นั่งแล้วขาดสติวูบหมดความรู้สึกตัวไปแล้วบอกว่าเกิดมรรคผลไอ้นั่นกลายเป็นพรหมลูกฟักนะไม่ได้เป็นมรรคผลอะไรหรอกบางคนบอกว่าตอนที่เกิดอริยมรรคอริยผลไม่มีจิตนะเพราะถ้ามีจิตเนี่ยเป็นโลกียะนี่เข้าใจผิดอย่างร้ายแรงเลยตอนที่เกิดอริยมรรคก็มีจิตนะเรียกว่ามรรคจิตนะมี4ดวงโสดาปัตติมรรคสกิทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตตมรรคผลก็มี4ดวงนะโสดาปัตติผลสกิทาคามีผลอนาคามีผลอรหัตตผลเนี่ยมีจิตไม่ใช่ไม่มีจิตจิตพวกนี้ใช้นิพพานเป็นอารมณ์งั้นนิพพานนะไม่ใช่จิตนะนิพพานเป็นอารมณ์ที่จิตไปรู้เข้านี่จิตที่จะรู้ถึงพระนิพพานได้เนี่ยจิตนั้นพ้นจากตัณหาพ้นจากความปรุงแต่งถึงจะเห็นพระนิพพานได้พระนิพพานเนี่ยเป็นความว่างสุญญตาเป็นบรมอะไรนะเรียกอะไรปรมังสุญญังบรมสุดความว่างอย่างยิ่งเนี่ยค่อยๆฝึกไปนะจากสิ่งที่สกปรกโสมมนะค่อยฝึกไปเรื่อยนะใจค่อยสว่างผ่องใสสะอาดขึ้นเรื่อยๆถึงจุดสุดท้ายมันก็จะสัมผัสพระนิพพานได้ที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นนะที่เข้าไปแจ้งพระนิพพานวันนี้พอสมควรแก่เวลานะว่าจะเทศง่ายๆนะวันนี้เอาใจตลาดแล้วกลายเป็นเทศอะไรอ๋อหลวงพ่อรู้แล้วล่ะเพราะคนฟังมีแต่พระแต่ก่อนเวลาไลฟ์สดเนี่ยนะหลวงพ่อจะนึกถึงโยมมันนั่งบ้างนอนบ้างอะไรเงี้ยธรรมะหนีหมดเลยนะใน2 วันนี้ไม่ได้เอาจิตไปอยู่ที่โยมหรอกจิตไปอยู่กับพระเลยธรรมะมันก็ดุเดือดหน่อยนิยมทางบ้านนะก็รักษาตัวให้ดีพยายามมีสติไว้เรื่อยๆกิเลสตัณหาเกิดขึ้นอยากไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้อยากไปที่โน้นที่นี้อยากไปกินโน้นกินอันนี้ที่อื่นนะรู้ทันไปอย่าไปทนเอานะจำเป็นจริงๆนะไปไหนมาไหนก็ใส่แมสไว้อะไรระวังตัวเองนะรักษาตัวเองให้ดีต่อไปแมสเนี่ยคงจะเป็นวัตถุมงคลประจำตัวเราทุกคนนะถึงหมดโควิดแล้วก็ยังต้องมีนะอย่างตอนนี้เขาเริ่มเผาป่ากันแล้วรอบๆวัดเนี่ยเผาไร่นะแล้วก็ขึ้นภูเขาไฟขึ้นภูเขาไปไม่ใครดับหรอกนะมันก็เผากันทุกปีแถวนี้เริ่มเผาก่อนคนกรุงเทพยังไม่บ่นหรอกแล้วประเดี๋ยวพอพ้นจากช่วงนี้ไปนะก็จะเผากันทั่วประเทศเลยรอบๆประเทศเราก็เผาแถวนี้ตอนนี้มีควันจากการเผาป่ารอบๆวัดต่อไปควันจากเขมรก็จะมาปีกลายนะควันจากเขมรมาเต็มเลยอยู่เป็นเดือนเลยนะทางโน้นก็มีควันจากเมืองไทยนี่แหละเผาเก่งไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลยเผากันทั้งประเทศเลยพม่าก็เผาลาวก็เผากันทั้งนั้นนะก็ควันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นฝุ่นละอองเต็มบ้านเต็มเมืองนะคนไทยเนี่ยที่สู้โควิดได้ง่ายนะเราชินกับแมสเราใส่มาก่อนเรากลัวอะไรนะเขาเรียกอะไร PM อะไร2.5เต็มไปหมดนะเขาไม่เห็นมีใครทำอะไรเนาะรณรงค์กันเรียกร้องว่าอย่าเผาป่าอย่าเผาทุ่งอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่มีวิธีการผลิตที่ดีกว่านี้สำหรับชาวบ้านเขาจะเผาหญ้าเผาอะไรเงี้ยให้เขาไปจ้างรถไถมาไถเอาหญ้าออกอะไรนะต้นทุนมันสูงมันยังไม่มีวิธีที่ชาวบ้านจะใช้ได้จริงมันใช้ไม้ขีดก้านเดียวมันก็ทำไร่ต่อได้แล้ว
งั้นตราบใดที่ไม่มีวิธีการใหม่ๆที่ดีให้เขานะสั่งห้ามเขามันทำไม่ได้จริงหรอกก็ห้ามไปงั้นขอความร่วมมือไปงั้นมันทำไม่ได้เราก็เห็นใจชาวบ้านอยู่นี่ถ้าในหลวงรัชกาลที่9ท่านอยู่นะท่านเป็นนักคิดนะท่านอาจจะคิดวิธีที่ชาวไร่ชาวนาไม่ต้องเผานะท่านอาจจะคิดของท่านได้ท่านไม่ธรรมดาหรอกบุญบารมีท่านเยอะระดับพระโพธิสัตว์ใหญ่นะนี่ครูบาอาจารย์บอกนะหลวงพ่อไม่รู้หรอกท่านเป็นอะไรไม่รู้หรอกครูบาอาจารย์ชอบพูดว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์สมควรแก่เวลาแล้วรักษาตัวเองให้ปลอดภัยก็แล้วกัน